คนเรานะคะจะต้องมีวันที่อยากกินของทอดมันกันบ้างล่ะวันนี้ป้าป้อมบอกเลยว่าเมนูของป้าป้อมกินแล้วอ้วนแน่ค่ะนึ่งข้าวเหนียวหุงข้าวสวยรอกันไว้เลยนะคะครัวชั้นสูงวันนี้จะทำหมู3 ชั้นทอดน้ำปลาค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าหมูส่วนที่อร่อยก็คือหมู3 ชั้นเพราะอัตราส่วนของไขมันกับเนื้อหมูมีความสมดุลกันที่พอจะให้เนื้อหมูนุ่มถ้าสมมุติเราไม่ใช้หมู3 ชั้นนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้อัตราส่วนของเนื้อหมูอยู่ที่ 70% ไขมัน 30%อันนี้จะทำให้เนื้อหมูของเรานุ่มนะคะไม่ว่าเราจะเอาไปทำหมูบดหมูสับหรือหมูชิ้นมีไขมันปนด้วยเนี่ยรับรองอร่อยค่ะไหนๆนะคะวันนี้จะกินทั้งทีแล้วป้าป้อมก็จัดเลยค่ะสังเกตให้ดีๆหมู3 ชั้นของป้าป้อมเลือกส่วนที่มีเนื้อหมูมากกว่าไขมันหมู3 ชั้นนะคะความเหนียวจะอยู่ที่หนังแต่วันนี้เราจะเอามาทอดป้าป้อมก็เลยคิดว่าจะเอาหนังออกดีกว่าป้าป้อมเอาหนังออกเรียบร้อยแล้ววันนี้ป้าป้อมจะทอดหมูประมาณ1 กิโลกรัมนะคะเราหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมยาวประมาณนี้นะคะกะให้ใหญ่กว่าชิ้นที่เราต้องการหน่อยนึงเพราะว่าเมื่อทอดแล้วหมูจะหดค่ะสำหรับใครที่ฟันแข็งแรงมีแรงเคี้ยวนะคะอยากจะเก็บหนังไว้ก็ไม่มีใครว่าค่ะแต่เวลารับประทานก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะหั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาลงชามที่จะหมักอย่างแรกเลยนะคะหมูทอดน้ำปลาป้าป้อมเนี่ยใช้ทางลัดป้าป้อมอยากได้กลิ่นกระเทียมเพราะว่ากระเทียมเนี่ยถือเป็นเครื่องชูรสอย่างหนึ่งในการทำอาหารดังนั้นวันนี้ป้าป้อมจะใช้กระเทียมผงค่ะพริกไทยป่นค่ะป้าป้อมแตะน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงเพื่อให้ชูรสชาติความเค็มจากนั้นนะคะป้าป้อมขอปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองปรุงรสก่อนค่ะและแน่นอนนะคะหมู3 ชั้นทอดน้ำปลาเราก็ต้องมีน้ำปลาป้าป้อมหมักด้วยเครื่องปรุงเพียงแค่นี้เห็นไหมคะการใช้กระเทียมผงพริกไทยป่นเนี่ยจะทำให้การหมักหมูเนียนแบบนี้ค่ะไม่มีเศษอะไรมาปนกับหมูเลยหอมน้ำปลาหอมกระเทียมหอมพริกไทยเยี่ยมเลยค่ะแต่ตอนนี้เราหมักไว้ก่อนระหว่างที่หมักหมูทิ้งไว้นะคะป้าป้อมจะใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์เราอยู่คอนโดอยู่ที่สูงเวลาเราไม่มากพอที่จะทิ้งไปเปล่าๆป้าป้อมจะเริ่มด้วยการตั้งน้ำมันรอให้ร้อนระหว่างที่หมักหมูและตั้งน้ำมันบนไฟกลางนะคะป้าป้อมมีของแถมให้ค่ะวันนี้นะคะป้าป้อมจะสอนทำแจ่วในตำรับของป้าป้อมค่ะแจ่วของป้าป้อมนะคะป้าป้อมใช้น้ำมะขามเปียกใส่เข้าไปเท่าไหร่ป้าป้อมก็จะใส่น้ำปลาลงไปเท่านั้นค่ะส่วนน้ำตาลปี๊บป้าป้อมจะใส่ไปประมาณ
ครึ่งหนึ่งของน้ำปลาหรือครึ่งหนึ่งของน้ำมะขามค่ะอันนี้คือสัดส่วนในฉบับของป้าป้อมนะคะแต่ส่วนความเปรี้ยวป้าป้อมยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวเรามีอีกตอนนี้เราเคี่ยวน้ำตาลน้ำมะขามน้ำปลาให้เข้ากันซะก่อนค่ะถ้าสมมุติว่าบ้านเรามีเด็กเราทำแจ่วแค่นี้ค่ะแต่ถ้าเรามีผู้ใหญ่เรากินเผ็ดได้ใช่ไหมคะเราก็ใส่พริกป่นลงไปเคี่ยวในนี้ได้เลยค่ะเมื่อแจ่วบนเตาเดือดแล้วนะคะป้าป้อมก็จะลดไฟลงแล้วทิ้งไว้บนเตาอีกแค่ประมาณ5นาทีเพื่อให้ความร้อนเนี่ยช่วยในการเก็บรักษาแจ่วให้นานขึ้นค่ะในระหว่างที่เคี่ยวน้ำแจ่วและรอน้ำมันที่จะทอดหมูร้อนนะคะแจ่วของป้าป้อมก็มีเครื่องปรุงอื่นนั่นก็คือหอมแดงซอยต้นหอมซอยค่ะและผักชีฝรั่งซอยค่ะเพื่อเพิ่มความหอมให้แก่แจ่วของเราแจ่วของป้าป้อมนะคะเดือดทิ้งไว้สัก5นาทีเนี่ยเมื่อความข้นของแจ่วได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาไปพักไว้ให้เย็นค่ะแจ่วเสร็จแล้วหมู3ชั้นของป้าป้อมที่หมักไว้เนี่ยป้าป้อมคิดว่ามันเข้าเนื้อแล้วก่อนจะนำลงทอดป้าป้อมมีวิธีค่ะป้าป้อมใช้ถุงพลาสติกใบใหญ่ในบ้านที่มีใส่แป้งสำหรับทอดกรอบใส่ไปในถุงก่อนเพื่อให้เขาเคลือบถุงสักนิดหน่อยแห้งๆนี่เลยค่ะแล้วป้าป้อมก็จะเอาหมูใส่ลงไปจากนั้นใส่แป้งทอดกรอบผงๆเนี่ยลงไปอีกครั้งหนึ่งทำไมป้าป้อมถึงใช้ถุงพลาสติกรู้ไหมคะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เราเขย่าหมูกับแป้งรวมกันได้และเนื้อหมู3ชั้นไม่พันกันค่ะป้าป้อมเชื่อว่าเด็กเล็กๆในบ้านต้องอยากช่วยแน่เลยค่ะเพราะมันดูสนุกมากเลยนี่ค่ะเห็นไหมคะหมู3ชั้นของเราเคลือบด้วยแป้งเรียบร้อยแล้วค่ะด้วยพรายน้ำมันนะคะตามประสบการณ์ของป้าป้อมพรายน้ำมันมันวิ่งมากพอแล้วป้าป้อมเชื่อว่าร้อนแล้วแต่ถ้าใครไม่แน่ใจลองหย่อนลงไปชิ้นหนึ่งก่อนแจ๋วเลยค่ะแต่เตือนซะก่อนนะคะว่าใช้ไฟกลางๆแก่นิดนึงเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ยหมูชิ้นหนาๆมันจะไม่สุกซึ่งหมูดิบกินไม่ได้นะคะป้าป้อมจะทอดทีละครึ่งหนึ่งนะคะเห็นไหมคะว่าหมูทอดในหม้อของเราจะเริ่มเป็นสีเหลืองทองขึ้นเรื่อยๆการหั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยทำให้เราหมดความกังวลกับหมูไม่สุกไปได้แต่ก็อย่าชะล่าใจนะคะบางคนอยากได้ชิ้นหนาๆแล้วทอดไม่ถึงจริงๆหมูดิบค่ะการมีแป้งที่หุ้มอยู่รอบๆเนื้อหมูนะคะข้อแรกก็จะทำให้เนื้อหมูเนี่ยเก็บความชุ่มฉ่ำไว้ได้และข้อ2ด้านนอกก็จะรู้สึกกรอบค่ะนั่นหมายความว่าหมู3ชั้นทอดน้ำปลาของเราจะกรอบนอกนุ่มในค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมเห็นว่าเป็นสีเหลืองทองและกะว่าเนื้อหมูข้างในสุกได้ที่แล้วนี่ค่ะเอาขึ้นมาเลยเวลาในการทอด 5-7 นาทีนะคะแล้วแต่ความหนาของเนื้อหมูของเราด้วยค่ะป้าป้อมเสด็จน้ำมันแล้วก็เอาขึ้นมาพักบนกระดาษซับน้ำมันอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะทอดต่อค่ะจะสังเกตว่าป้าป้อมไม่หมักแป้งลงไปในหมูพร้อมกับเครื่องปรุงนะคะเพราะว่าถ้าเราหมักลงไปเนี่ยแป้งจะแฉะแล้วมันจะไม่คลุมความชื้นของหมูไว้ข้างในมันจะแฉะเหมือนหมูชุบแป้งทอดไปเลยค่ะหมูทอดเราก็พร้อมจะรับประทานแล้วคราวนี้เรามาจัดการกับแจ่วที่เราเตรียมไว้นะคะแจ่วของป้าป้อมนะคะป้าป้อมไม่ได้ใส่ความเปรี้ยวไปมาก
ดังนั้นป้าป้อมจะมาใส่ความเปรี้ยวสดๆของมะนาวลงไปอีกค่ะเปรี้ยวของมะนาวจะหอมและมีกลิ่นของมะนาวรสชาติแหลมกว่าความเปรี้ยวของมะขามค่ะสิ่งที่ป้าป้อมจะใส่ลงไปก็คือเครื่องต่างๆที่เราหั่นไว้นี่แหละค่ะปิดท้ายด้วยข้าวคั่วและพริกป่นตามความข้นและความเผ็ดที่ชอบเลยค่ะจากนี้เราก็พร้อมที่จะจัดจานรับประทานได้แล้วนะคะหวังว่าหมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรนี้จะถูกใจทุกคนว่าแต่กินแล้วอย่าลืมไปออกกำลังกายกันด้วยนะคะ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ